วันนี้มีโอกาสได้มาบ้านแล้วก็ออฟฟิศอินจานเนเทเลียของพี่นนท์นะครับตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นี่เห็นพี่นนท์บอกประมาณ 7-8 ปีแล้วใช่ไหมใช่เข้าปีที่8พี่ว่าน่าจะ7 ปีครึ่งครับก็เลยอยากจะมาแบบคุยกับพี่นนท์ถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงของตัวบ้านเองด้วยแล้วก็มันเป็นบ้านในเมืองนะฮะที่จริงๆพื้นที่อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่าตัวบ้านเองพี่นนท์ก็ยังไม่ได้สร้างแบบเต็มพื้นที่นะฮะนี่ยังเหลือพื้นที่สวนมาเยอะมากและตัวบ้านก็เป็นอาคารแบบแนวตั้งที่หน้ากว้างกับความลึกประมาณสัก7ลึกประมาณ13ประมาณนั้นใช่คือดูภายนอกผมว่ารู้สึกมันมีฟีลเหมือนแบบบ้านญี่ปุ่นที่แบบพื้นที่จำกัดแต่สเปซภายในพี่นนท์ก็จัดการได้ดีมากๆเลยนะฮะคือบ้านหลังนี้ก็พี่นนท์เองก็บอกผมว่าเป็นทั้งบ้านตัวอย่างเป็นบ้านทดลองด้วยคำว่าบ้านตัวอย่างนี่คือหมายถึงคือด้วยความว่ามันเป็นสำนักงานแล้วก็เป็นบ้านเราด้วยคราวนี้เวลาที่เราเชิญคนที่เขาอยากสร้างบ้านมาคุยกับเราที่สำนักงานเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะชวนเขาดูบ้านว่าไอ้ห้องแต่ละห้องที่เราคิดว่าเราใช้พอดีตัวลูกค้าเขามองว่ามันโอเคไหมคือหมายถึงพี่ก็จะพาทัวร์ขึ้นไปในทั้งที่เป็นโซน private ของพี่เองด้วยฮะก็ขึ้นไปดูกันให้หมดไปเลยใช่เพราะพี่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนกับเป็นตัวอย่างที่เราเล่าให้เขาฟังได้ว่ามันมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งแล้วก็มันมีทางเลือกมากกว่าสิ่งที่มันอาจจะเป็นภาพสำเร็จรูปครับขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้ยังไงถ้าเขารู้ว่าเขาไม่เห็นแล้วแบบไม่ชอบเลยอย่างน้อยคือเราสามารถติ๊กถูกกับติ๊กผิดในช่องที่เราทำบรีฟได้ถูกไหมอะไรอย่างนั้นแหละพี่รู้สึกว่ามันเวิร์กช่วยงานเราด้วยครับทีนี้อยากให้พี่นนท์พูดถึงการดีไซน์ exterior ภายนอกก่อนนะช่องเปิดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้จะเป็นช่องเปิดที่เราลองทดลองเช่นผืนใหญ่ว่าด้วยเรื่องของการแหวกมันออกเหมือนแหวกม่านเลยเราไม่ยอมให้ความทึบเข้ามาบรรจบกันอีกอันหนึ่งก็คือแหวกมันออกเหมือนกันแต่แหวกมันที่หัวมุมกลายเป็นวิธีการจัดการหัวมุม90องศาเนี่ยอย่าให้มันเจอกันเมื่อมันไม่เจอกันเนี่ยมันจะอนุญาตให้แสงและก็ลมเนี่ยแทรกผ่านเข้ามาด้วยบรรยากาศอีกแบบนึงแต่ในขณะที่ไอ้ตรงไม้เลื้อยเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าพี่ได้มีโอกาสตัดไม้เลื้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับมันจะเห็นว่าอันนี้มันคือเราเรียกกันว่าจังหวะของการกรีดผนังให้กลายเป็นร่องในขณะที่จุดอื่นๆมันเหมือนกับการเจาะรูผนังให้กลายเป็นรูเพราะฉะนั้นภาษาของการใช้ช่องว่างต่อความทึบเนี่ยน่าจะเป็นหลักในการที่พี่พยายามปั้นอยู่กับไอ้เจ้าบ้านหลังนี้ตลอดเวลาเมื่อเราได้มีโอกาสใช้แนวความคิดเนี้ยมันทำให้เราคิดต่อไปจากภาพรวมใช่ไหมลงไปในรายละเอียดของความทึบหรือรายละเอียดของความโปร่งตรงที่ว่าถ้าอย่างนั้นความทึบเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยระบบหน่วยย่อยแต่ไอ้หน่วยย่อยเนี่ยก็อย่างที่บอกกลับไปตั้งคำถามว่าแล้วคุณต้องการจะอยู่ยังไงล่ะในความเป็นบล็อกเล็กๆแล้วเอามาก่อให้เป็นผนังผมก็ต้องการอยู่นี่แหละแต่ผมต้องการความแข็งแรงด้วยการที่ผมต้องมีเส้นลัดรอบเป็นระยะที่ภาษาบ้านเราเรียกว่าเสาเอ็นอย่างเงี้ยเมื่อเรามีเสาเอ็นหน้าที่ของเราก็ต้องพยายามจัดแพทเทิร์นของเสาเอ็นจังหวะของเขาต่อวิธีการก่อนับเป็นจำนวนหน่วยไปทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องสนุกเราพยายามจะสนุกไปกับวิธีที่เราตั้งคำถามตอบคำถามอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นในรูปด้านทั้ง4ด้านมันก็จะเกิดจากตัวขนาดของตัวซีเมนต์บล็อกนี่เลยนะครับแล้วก็ด้วยจังหวะต่างๆหรือว่าพวกเสาเอ็นคานเอ็นพวกนี้ก็จะเกิดแพทเทิร์นซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือเราก็พยายามจะไม่ไปฝืนธรรมชาติของมันใช่ไหมฮะมันเป็นแบบไหนก็เป็นตามจังหวะแบบนั้นใช่มันดีตรงนี้ว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้ที่ควบคุมทุกอย่าง 100% แต่กลายเป็นว่าเราตอบโต้กับวัสดุหรือเราตอบโต้กับโจทย์ที่เป็นตรงกลางไว้ตลอดเวลาครับจริงๆอย่างหนึ่งที่มีคุยกับพี่นนท์แล้วก็ได้ฟังมาในหลายคลิปคือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของบัดเจ็ตด้วยแล้วก็รูปแบบของการก่อสร้างใช่ไหมครับถ้าผมถามถึงพอมันผ่านมา 7-8 ปีแล้วครับพอมันไม่ได้มีการ finishing อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆข้อด้อยอย่างหนึ่งของตัวบล็อกอันนี้มันจะมีการรั่วซึมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่มันอมน้ำคือต่อให้พี่เลือกประเภทของซีเมนต์บล็อกที่เป็นเนื้อละเอียดเนื้อแน่นนะครับเพื่อป้องกันให้ความชื้นมันซึมผ่านเข้าไปเนี่ยจริงๆมันก็ยังมีการซึมน้ำอยู่ดีนะครับจริงๆบ้านหลังนี้พี่ได้มีการทดลองในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือว่าเราก่อ2ชั้นมีแก๊ปอากาศอยู่ตรงกลางอย่างที่เล่าให้แก๊ปฟังไปแหละแต่ว่า
ด้วยงบประมาณเนี่ยพี่ทดลองว่าเอาด้านทิศเหนือกับทิศตะวันตกเนี่ยพี่จะมีการฉาบชั้น2เนี่ยภายในซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันความชื้นแต่ในขณะที่ทางทิศใต้เนี่ยพี่ไม่ได้ฉาบ ไม่ฉาบเลยมาพี่ก็เป็นบล็อกมวลเบาที่อยู่ข้างในฉาบเฉพาะด้านภายในบ้านแต่ไอ้ฝั่งที่อยู่ในแกปอากาศเนี่ยพี่ไม่ได้ฉาบเลยเพราะพี่มีความเชื่อว่าไอ้ทิศใต้เนี่ยมันรับความร้อนไปเต็มๆยังไงมันก็ระบายมันก็สามารถระเหยไอ้ความชื้นออกไปได้อะไรเงี้ยจริงๆไม่นะคือความชื้นเขายังสะสมอยู่แต่ว่าไอ้ตัวแกปที่มันเก็บความชื้นไว้อะจริงๆต้องมีการระบายอากาศที่ดีกว่านี้หรือว่าสุดท้ายแล้วถ้าพี่ยอมลงทุนในการฉาบให้ครบทุก4ด้านจริงๆมันจะไม่เกิดความชื้นเข้ามาในบ้านขนาดใช่ครับอาจจะขอสรุปให้ทุกคนเข้าใจชัดเจนอีกทีนึงคืออย่างความหนาที่เราเห็นเนี่ยก็คือข้างนอกจะเป็นอิฐบล็อกนะฮะแล้วก็จะมีช่องว่างใช่แล้วก็จะมีข้างในเนี่ยพี่นนท์จะเลือกเป็นอิฐบล็อกมวลเบาเป็นมวลเบานะครับใช่ซึ่งก็จะทำแบบนี้ในทุกๆด้านเพียงแต่ว่ามันจะมี2ด้านที่พี่เลือกฉาบบล็อกมวลเบาข้างในทั้งข้างในบ้านแล้วก็ตรงไอ้แก๊ปอากาศพี่ก็ฉาบด้วยครับโอเคซึ่งอย่างวันไหนที่ฝนตกหนักๆก็จะเห็นร่องรอยว่าแบบมันมีน้ำซึมมาถ้าเกิดเป็นฝั่งทิศใต้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นแค่เฉพาะจุดนะจุดอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าถ้าจุดไหนเนี่ยมันอาจจะเกิดเออร์เลอร์จากการก่อเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงนั้นจะมีความชื้นสะสมแต่ว่าด้านที่เราฉาบภายในไม่เห็นเลยครับให้พี่นนท์เล่าถึงพื้นที่ชั้น1คร่าวๆนิดนึงนะครับว่ามันแบ่งโซนพื้นที่ยังไงบ้างคือพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยมีที่ดินปั๊บพี่แบ่งครึ่งและเพื่อให้เป็นสวนอย่างที่เรายืนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราหันหน้าออกไปที่ถนนเนี่ยฝั่งทางด้านขวาของที่ดินก็จะเป็นเรื่องของสวนแล้วก็ที่จอดรถฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นตัวบ้านซึ่งตัวบ้านของชั้น1เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยครับพี่เอาสำนักงานเนี่ยไว้ทางด้านหน้าแล้วพี่เอาประตูทางเข้าบ้านเนี่ยไว้ทางด้านหลังมีส่วนที่ขั้นอยู่ตรงกลางก็คือห้องทำงานของพี่เองที่เป็นทั้งห้องสมุดแล้วก็ห้องพรีเซนต์งานเวลาเข้าบ้านง่ายๆเลยก็คือพี่เดินไปหลังบ้านครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่นนท์พาไปดูในบ้านกันครับไปพี่นนท์ก็พาเข้ามาภายในบ้านนะครับก็จะเป็นประตูที่อยู่ลึกสุดเลยใช่อันนี้คือช่องสุดท้ายที่อยู่ด้านหลังบ้านซึ่งก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านสมมติว่าเวลาคนในครอบครัวลูกๆกลับมาก็จะตรงเข้ามาตรงนี้เลยใช่ครับแล้วก็จริงๆพื้นที่ตรงนี้พี่ตั้งใจให้เป็นเพียงแค่เหมือนกับกระป๋องถอดรองเท้าใส่รองเท้าเตรียมของเข้าออกบ้านอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยตำแหน่งฟังก์ชันของมันมันจะต้องเป็นทางผ่านสำหรับตัวพี่เองกับพลอยเองในการที่จะลงจากบ้านแล้วเข้าออฟฟิศด้วยครับก็เลยมีเจาะประตูเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประตูที่อยู่ในแนวแกน circulation ของออฟฟิศด้วยครับตรงนี้พี่ก็เจาะเป็นพื้นที่เก็บรองเท้าใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นวางแต่ว่าที่เก๋คือเลือกมาเป็นหินใช่คืออันนี้มันเป็นอันที่เป็นงานสเก็ตสมัยที่เรียนต่อครับลูกก็สามารถมาเล่นขยับนี้หรอพี่ไม่เคยจำได้ครับว่าใครย้ายอะไรไปยังไงครับเพื่อนมาก็บอกว่ามึงจำได้ไหมไม่ได้ครับคือแสดงว่าการจัดวางมันแล้วแต่เลยใครอยากจะมาเล่นอะไรก็ได้ใช่คือพี่มองว่ามันเหมือนกับเราเขียนหนังสือด้วยภาษาก้อนหินเฉยๆครับพอเราทำความสะอาดบ้านทีเราก็เรียงมันใหม่เหมือนกันจริงครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องถอดรองเท้ากันตรงนี้เพื่อที่จะเข้าบ้านแบบจริงๆนะใช่มันก็เลยจัดการเรื่องสีเรื่องค่าระดับอะไรไว้ให้เรียบร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวพี่พาชวนขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นพื้นที่กลางของบ้านครับทุกอย่างมันก็จะเชื่อมกันอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่อันนี้อันเดียวครับจริงๆพี่ตั้งใจให้เปิดทะลุเข้ามาแล้วเลือกได้เลยว่าจะไปฝั่งโต๊ะทานอาหารหรือว่าส่วนนั่งดูทีวีครับมันเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะอย่างที่เล่าให้แกฟังครับตัวอาคารที่มันหน้ากว้าง7 เมตรจริงๆมันถูกซอยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็ก อ่า ขนานกันหมดเลย ครับ นะครับโดยที่เจ้าเส้นเล็กอันแรกเนี่ยมันมีความกว้างเท่ากับระเบียง ครับ ซึ่งความกว้างระเบียงก็คือที่กันฝนของทางเดินเข้าบ้านเข้าออฟฟิศของเรานั่นแหละ อันนี้นี่ประมาณสัก เมตร 50 เมตร50นะ ใช่ในขณะที่พื้นที่ตรงกลางที่เป็นพื้นที่ที่เราใช้กันอยู่ตลอดเนี่ยจริงๆก็จะเป็นมีความกว้างอยู่แค่4เมตร20ใช่แต่จริงๆใน4เมตร20แบบพี่ซอยออกมาเป็น2ส่วนอีกก็คือ4เมตร20คือ3เมตร50กับ70เซน ครับ เพราะว่า70เซนก็คือพื้นที่กระเป๋าหลังแก๊ปนี่แหละ อ๋อตรงนี้ กระเป๋าตัวเนี้ยใช่กระเป๋าตัวเนี้ยจะเป็นกระเป๋าที่พี่เซตไว้เป็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานระบบแล้วที่ต้องเป็น70เซนเพราะว่ามันลบความหนาผนังใดๆเสร็จปั๊บมันจะเท่ากับตัวเคาน์เตอร์ครัวใช่ครับแล้วก็ แล้ว เส้น ก็ค่อยเป็นเส้นสุดท้ายก็คือบันไดพอเราได้เส้นขนานเหล่านี้มาในแต่ละช่วงจากหน้าไปถึงหลังพี่ค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนพี่จะขยายไปกินเส้นก๋วยเตี๋ยวฝั่งไหนเพราะฉะนั้นแก๊ปจะเห็นว่าอย่างส่วนที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาแล้วมีห้อง powder room ไอ้ที่มันเว้ากลับเข้ามาอย่างเงี้ยครับจริงๆมันคือเว้าเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ของส้วมครับตรงนี้ที่ว้าวนิดนึงนะครับใช่ส่วนตรงนั้นก็คือเป็นกระเป๋าสำหรับงานครัวในบ้านเป็นคล้ายๆกับวิธีการหลักในการใช้บ้านหลังนี้ตอนที่เราออกแบบเลยว่าเราจะทำกำแพงหักไปหักมาเป็นรูปตัว S ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเอากระเป๋าไปไว้ด้านไหนแต่จริงๆในแต่ละแถวมันถูกแบ่งเป็นกริดแล้วใช่แล้วก็ความเป็นข้างหน้าตรงกลางข้างหลังก็จะมีเรื่องของ opening ที่พูดถึงเนี่ยว่าช่องเปิดเราเนี่ยจะทำหน้าที่บอกเป็นในไปเลยว่าเราใช้ตรงนี้เพื่ออะไรครับซึ่งอย่างตรงจุดนี้ที่เราอยู่ก็คือเป็นจุดแรกที่พี่นนท์บอกว่าอันนี้จะเป็นช่องเปิดที่กว้างสุดใช่ครับซึ่งตำแหน่งของมันอันนี้คือ living ถึงแม้ว่า space ตรงนี้หน้ากว้างแค่4นะครับแต่ว่าพอเข้ามาเราก็รู้สึกถึงความโปร่งเพราะว่าความสูงจากพื้นถึงฝ้ามันสูงอยู่เหมือนกันนะนี่คือประมาณ3กว่าตัวนี้เนี่ยก็คือว่า floor to floor ของพี่นี่มัน3.60 เมตรนะครับ3.60 เมตรเลยแต่ว่าพอตรงบริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ยพี่ต้องการให้มันสูงพิเศษเพราะว่านอกจากความรู้สึกที่เราต้องการให้มันโปร่งโล่งรับกับหน้าต่างเราต้องการมีพัดลมฝ้าเพดานด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเอาจากพื้นจนถึงท้องพื้นของชั้นถัดไปเนี่ยมันมีประมาณ3.40 เมตรครับใช่ในขณะที่พอเราเดินเข้าไปในส่วนของครัวแล้วก็โต๊ะกินข้าวเนี่ยฝ้าเพดานก็จะถูกกดกลับมาเพื่อให้งานระบบมันทำงานแล้วก็เราก็จะได้ความสูงที่2.70 เมตรแล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกถึง3ปริมาตรคือปริมาตรที่อยู่ส่วนกลางที่เป็นครัวกับโต๊ะกินข้าวปริมาตรที่เกี่ยวข้องกับโซฟาแล้วก็ปริมาตรข้างนอกที่พุ่งสูงขึ้นไป 6-7 เมตรเพราะว่าเราต้องการให้ยอดไม้มันทำงานขึ้นไปถึงชั้น3ขึ้นไปถึงชั้น3ใช่มันก็เลยเกาะเกี่ยวกันในเรื่องความรู้สึกประมาณอย่างเงี้ยครับพี่นนท์ก็พาเดินลึกเข้ามาในส่วนครัวแล้วก็ดิเนิ่งนะครับอันนี้ก็จะเห็นความเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างที่พี่นนท์บอกมากขึ้นทั้งขวามือผมตรงนี้ก็คือเป็นเส้นเล็กใช่ไหมฮะใช่นี่คือเส้นที่เป็น cover way ให้กับข้างล่างแล้วก็อันนี้ก็ส่วนเส้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆแล้วก็หลังผนังตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่มันเป็นบันไดคราวนี้เนี่ยไอ้โซนนี้เนี่ยที่พี่เล่าให้แกฟังก็คือว่าเราบีบฝ้าเพดานลงมาทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างปริมาตรที่ห้องดูทีวีแล้วก็ส่วนตรงกลางที่เราใช้เป็นครัวกับโต๊ะกินข้าวแล้วเราก็ขมวดการปิดล้อมมันเนี่ยให้เหลือเพียงแค่ช่องทางเดินที่เดินไปส่วนหลังบ้านเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าเดินไป เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานบริการของพื้นที่ส่วนกลางอันนี้ทั้งหมดซึ่งก็เป็นซักรีดอยู่ข้างหลังครัวจะมีห้องซักรีดอยู่ใช่ส่วนหลังกำแพงเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ซักล้างซึ่งก็มีขนาดความกว้างเท่ากับไอ้เจ้าระเบียงสวนกระถางข้างหน้านั่นแหละครับมันก็จะอยู่ตรงกันข้ามกันเลยแล้วพี่ค่อยไปซ่อนจังหวะขึ้นบันไดอยู่ท้ายสุดแล้วก็อย่างมุมนี้เราเห็นช่องแสงที่เล็กๆอันนี้คือพี่บอกว่ากรีดมันออกมาใช่คือมันช่วยในการระบายอากาศจากส่วนประตูใหญ่แล้วก็ออกตามรูทุกๆรูที่มันไปครับอย่างช่องแสงโซนแรกเนี่ยกว้างสุดช่องนี้เป็นกรีดเลยส่วนช่องนี้ที่พี่บอกก็คือมันก็จะใหญ่กว่าตรงนี้ขึ้นมาใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจังหวะของปริมาณแสงที่เข้ามาไม่เท่ากัน
ในขณะที่ฝั่งทางด้านทิศใต้ซึ่งมันเป็นผนังที่ใช้คนละด้านกับบันไดเนี่ยตรงนี้เราแทบจะเปิดไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่พี่จะดึงลมจากทางทิศใต้มาแปลว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะเอาหน้าต่างจุดเล็กแล้วก็เปิดประตูนำเอาทั้งแสงและก็ลมผ่านเข้ามาในห้องที่อยู่ฝั่งทางด้านทิศเหนือครับเวลาคนเขาดูเลเยอร์ของแปลนมันจะมองได้ว่าเหมือนเป็นตึกแถวหรือเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมแต่ความต่างของมันก็คือว่าทาวน์เฮาส์มันเปิดออกด้านหน้าอย่างเดียวด้านข้างเนี่ยไม่ได้ยกเว้นห้องมุมใช่ไหมใช่ครับของพี่นี่คือด้านหน้าเนี่ยแทบจะทึบแล้วเปิดทุกอย่างทางด้านข้างหมดเลยมันก็เลยมีความต่างกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการจัดผังที่ดินตั้งแต่ตอนแรกครับงั้นเดี๋ยวจะตรงนี้ให้พี่นนท์พาไปดูชั้น3ต่อครับได้ครับอันนี้ก็พาแก๊ปเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ดูเป็นส่วนตัวมากขึ้นตอนนี้พี่นนท์ก็พาเดินขึ้นมาที่ชั้น3นะครับซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะมองว่ามันเป็นชั้นพักบันไดแต่จริงๆมันคือชั้น3ใช่แล้วก็ให้พี่นนท์เล่าถึงบันไดที่แบบจาก2มา3เนี่ยมันเป็นแบบจริงๆมันเป็นบันไดที่ดูในแปลนมันจะเป็นตัว L หักฉากนะครับโดยที่ขึ้นครึ่งหนึ่งจากทางฝั่งปลายทางของชั้น2แล้วก็มาขึ้นอีกครึ่งหนึ่งตรงช่วงชานพักขึ้นชั้น3เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าระยะบันไดครับมันจะไม่ได้ยาวเราเปรียบเทียบชั้น1กับชั้น2จะเห็นว่าที่ชั้น1ขึ้นอยู่ที่ปลายทางนี้แต่มันจะเป็นต่อเนื่องยาวมาใช่ไหมมันก็เลยไปจบอยู่ตรงบริเวณฝั่งใกล้ๆหน้าบ้านหน่อยแต่ครั้งนี้ชั้น3ที่ตั้งใจชัดเจนว่าทุกหน้าบันไดเท่ากับจุดตั้งต้นของชั้นนั้นๆโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าไอ้ฟลอร์นี้เราอยากใช้แบบนี้เราก็ต้องหาทางทำหน้าบันไดให้มันอยู่ในพื้นที่ที่เราวางแผนได้พอดีมันก็เลยทำให้สอดคล้องไปว่าบันไดที่จากชั้น2มาชั้น3เนี่ยจะต้องสั้นกว่าชั้น1ก็เลยต้องเปลี่ยนรูปร่างบันไดเป็นหักฉากใช่ครับอันนี้ก็คือเจ้าของบ้านนะแก่มากแล้วคือจริงๆถ้าสมมติว่าพี่นนท์จะทำบันไดแบบเดิมเนี่ยตัวห้องมันก็ต้องไปเริ่มที่หน้าบ้านใช่ไหมใช่ครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราอยากให้ห้องนี้มันถูกแบ่งออกเป็น2ข้างมันทำให้รูปร่างของบันไดหรือว่าลำดับการใช้บันไดมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนกับเราขึ้นมาครึ่งชั้นถึงชั้น3แต่มันทอดขึ้นไปอีก1ชั้นเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้านับเป็นช่วงก็จะเป็นช่วงที่1พักช่วงที่2พักแล้วก็ช่วงที่3ซึ่งมันก็จะได้ความรู้สึกต่างจากชั้น1ขึ้นชั้น2มันเลยทำให้บันไดบ้านหลังนี้ดูแล้วไม่มีตรงไหนซ้ำกันครับในส่วนของโถงบันไดเองก็จะเห็นว่าพี่นนท์มีการเจาะช่องแสงนะครับอาจจะจุดนี้ก็คือเป็นสูงๆใหญ่ๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องที่เปิดหน้าต่างใช่หลักๆคือที่บอกว่าฝั่งนี้เราพยายามจะเอาลมเข้ามาเพื่อที่จะเปิดหน้าต่างแล้วก็ให้ลมมันแทรกเข้าไปในห้องมันมักจะเป็นอย่างนี้ในทุกๆฟลอร์ฟลอร์เมื่อกี้ก็คือประตูทางเข้าบ้านฟลอร์นี้ก็คือตรงบริเวณช่องหน้าต่างหน้าโถงเข้าห้องนอนจากบันไดชั้น3นี้ครับก็พอเราเห็นในส่วนของโถงต้อนรับด้านหน้าเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาสู่มาสเตอร์เบดรูมนะครับซึ่งจะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านเลยใช่อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นห้องเจ้าบ้านที่ต้องเห็นได้รอบทิศมันก็จะมีทั้งหน้าต่างที่จะสามารถมองไปที่ถนนนะครับมีระเบียงขนาดเล็กที่เวลาที่มันเกิดเหตุอะไรเนี่ยเราจะสามารถออกจากระเบียงตัวนี้มองไปข้างหน้าหรือแม้กระทั่งปีนหนีฉุกเฉินลงไปที่ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นยอดไม้ที่พี่นนท์บอกเมื่อกี้เราอยู่ living ชั้น2นะฮะซึ่งมันก็คือความกว้างอันเดียวกันนะครับเท่ากันกับไอ้เจ้าความกว้างของหน้าต่างหลังโซฟาทีวีนั่นแหละครับที่พี่นนท์วางอยู่ก็มีความน่าสนใจเพราะว่าจะเห็นว่าพอปลายเตียงแล้วเนี่ยก็เหมือนมีโต๊ะกลางเลยคือจริงๆและอีกฝั่งนึงก็เป็นเหมือนโซฟาทีวีคือถ้าเขาทำกันจริงๆเขาก็คงจะมีเบดเบนช์ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือมันจะต้องมีการสุมหัวกันอยู่ในนี้ไม่ว่าพี่กับภรรยา หรือว่ากับลูกหรืออะไรเงี้ยพี่เลือกซื้อเจ้าโต๊ะกลางมาอันหนึ่งแล้วนั่งกับพื้นแล้วก็ทำงานแล็ปท็อป
แต่ที่บ่อยสุดเนี่ยจริงๆก็คือว่าลูกๆเนี่ยมาใช้ตัวเนี้ยเล่นจริงๆอันนี้ขออนุญาตนั่งนะฮะให้ทุกคนมันปกติผมไม่ค่อยอยากนั่งไม่แต่อันนี้อยากนั่งให้ทุกคนเห็นมันจะเป็นภาพแบบนี้จริงๆเพราะผมรู้สึกว่าแบบนี้มันดีเหมือนกันพี่คือปกติถ้าเราเอาโซฟาไว้ปลายเตียงอ่ะมันก็จะเป็นโซฟากับเคาน์เตอร์วางทีวีไปเลยแต่เนี้ยพอพี่แค่พลิกกลับอ่ะเรานั่งปลายเตียงได้แล้วมันก็เกิดการพูดคุยแบบนี้ได้นะพี่แล้วไม่ค่อยเห็นนะอย่างตัวแบบทั่วไปก็จะโซฟาปลายเตียงก็จบเลยนะพี่คือตอนถามว่าตอนคิดแบบอะเราก็อาจจะคิดแหละว่ามุมนั้นเราจะวางโต๊ะทำงานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากใช้พื้นที่ปลายเตียงเพื่อลูกมากกว่าตรงเนี้ยคือที่นั่งเล่นนั่งนอนคล้ายๆกับเบย์วินโดว์เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกๆมาหรือแม้กระทั่งภรรยาพี่เองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นการนั่งแล้วก็สอดขาแล้วก็แก๊งเลโก้ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือเขาเล่นอยู่ตรงนี้แหละแต่นี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเกิดมีโต๊ะอย่างนี้แล้วกลางคืนตื่นมาอาจจะเดินเตะอะไรอันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่มันก็เป็นการจัดการพื้นที่ที่มีประโยชน์เหมือนกันคือไม่มีก็ได้อันนี้จริงๆไม่มีก็ได้แต่ว่าสุดท้ายใช้จริงครับอย่างในพื้นที่ของห้องนี้มันจะประมาณ6 คูณ 4 เมตรนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็เป็นไซส์ของห้องนอนที่ไม่ได้วางแค่เตียงแล้วก็จบไปคือมันเป็นการวางเตียงมีพื้นที่โซนลิฟวิ่งที่ถูกมาจัดสรรใหม่ให้มันสามารถผสานกับการใช้งานนั่งปลายเตียงได้แล้วก็ยังเหลือพื้นที่โดยรอบอย่างที่พี่นนท์บอกคือพี่ตั้งใจว่ายังไงไอ้แก๊งเนี้ยจะเป็นแก๊งที่เป็นของสะสมของพี่แน่นอนนะครับข้างเนี้ยเล็งไว้ว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่เราต้องเอาไว้ใช้เลี้ยงลูกตอนนอนนะครับซึ่งก็ได้ใช้จริงๆคาดไม่ถึงว่าสุดท้ายลงไปตรงนี้ยังลงเตียงลูกเด็กได้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจของชั้นนี้ก็คือชั้นนี้มี2 ห้องนอนเป็นห้องนอนหลักกับห้องนอนของแม่ยายใช่ไหมแม่ยายแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นห้องน้ำที่แชร์ร่วมกันด้วยเดี๋ยวให้พี่รนพาไปดูฮะใช่ครับก็ให้พี่นนท์พามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับก็คือจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางเลยระหว่าง2 ห้องนอนใช่แล้วก็นี่ก็จะประตูข้างหนึ่งที่มาจากห้องนอนที่ส่วนนี้ก็จะเป็นประตูของห้องนอนแม่ยายของที่เป็นห้องแม่ยายห้อง spare room เผื่อเอาไว้และตอนนี้ก็คือหลักๆก็เป็นแม่ยายใช้ครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นทั้ง walk-in closet กับห้องน้ำรวมกันแล้วก็เป็นการใช้แบบแชร์ร่วมกันด้วยใช่ครับเราก็จะมีการจัดการจังหวะของผนังสุขภัณฑ์ให้มองไม่เห็นกันครับหรือว่าเปิดประตูมาก็จะแบบไม่ได้เห็นแบบทันทีทันใดเพราะว่ามันจะมีไอ้เจ้ากำแพงตัวนี้หรือว่ากำแพงที่อยู่บริเวณหัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าใช่เพื่อที่จะทำให้เห็นหลักๆว่าตรงนี้คือช่องที่เป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่าง2 ห้องนอนส่วนที่อยู่หลังกำแพงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นโถสุขภัณฑ์ใช่เป็นกระป๋องที่ห้องน้ำมันถูกห่อด้วยจังหวะของกำแพงที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้ครับใช่ครับทีนี้อย่างประเด็นเรื่องของการแชร์ห้องน้ำกันนะก็คือจริงๆมันถูกคิดมาเพราะว่ามันเป็นการใช้งานรวมถึงวิถีการใช้ชีวิตในบ้านที่พี่นนท์รู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ได้มีการแบบ cross กันหรือว่าอะไรกันใช่ไหมใช่ตอนที่เราคิดว่าเราไม่อยากต่อเติมบ้านหลังนี้แปลว่าพื้นที่ห้องหรือพื้นที่ฟลอร์จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามวาระของการใช้งานครับแม่ยายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะอยู่กับพี่ตลอดไปเพราะว่าเขามีแผนตั้งแต่แรกว่าเมื่อลูกโตเขาอยากมีพื้นที่เป็นของเขาเองซึ่งก็หมายถึงว่าพี่จะไปสร้างบ้านให้เขาใกล้ๆนี้ใช่ไหมในขณะที่ถ้าลูกมาใช้แล้วลูกโตพี่เชื่อว่าเขาไม่อยากอยู่ใกล้เราซึ่งพี่ก็เลยเตรียมชั้น4ไว้ให้เป็นของเขาเพราะฉะนั้นห้องที่เป็นห้องแม่ยายจริงๆพี่ตั้งใจให้เป็นเหมือนกับห้องย่อยที่พี่จะต้องเอาไว้ใช้ตอนพี่สูงวัยให้เป็นส่วนทำงานหรือส่วนที่เราเรียกกันว่าพอสูงวัยบางทีเราแยกห้องกันนอนเนี่ยไอ้อย่างนั้นน่ะคือความตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้แบบนี้แล้วให้พี่มาคิดว่าโหเราต้องมีถึง2 ห้องน้ำเนี่ยมันพี่คิดไม่ออกแล้วก็ห้องน้ำแต่ละห้องก็จะเล็กด้วยห้องก็จะเล็กไปด้วยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าแม่ยายเป็นคนตื่นเช้าพี่จะตื่นสายกว่าเขาหน่อยนึงหรือว่าถ้าเกิดว่ามาเจอในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยแต่ละฟลอร์ไม่ว่าพี่จะขึ้นไปที่ชั้น4หรือพี่จะลงไปที่ชั้น2เนี่ยมันจะมีห้องน้ำประจำฟลอร์อยู่แล้วพี่เลยไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องมี2 ห้องน้ำใน1 ฟลอร์อันนี้เป็นพฤติกรรมส่วนตัวของบ้านหลังนี้เท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ถ้าเราตอบคำถามตัวเองได้ชัดเจน ครับ มันก็สามารถจะทำลักษณะนี้ได้อีกจุดหนึ่งของห้องน้ำที่น่าสนใจคือการที่มีเหมือนเป็นพ็อกเก็ตระเบียงเล็กๆใช่ไหมใช่มันเป็นความรู้สึกตอนเช้าถ้าเป็นได้เราอยากเปิดหน้าต่างออกไปครับแล้วก็ได้เห็นสวนจากมุมด้านบนคือแน่นอนห้องนอนแต่ละห้องจริงๆจะได้เห็นสวนอยู่บ้างแต่มันไม่ได้เป็นโอเพนแอร์แบบ 100% พี่รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราได้เห็นยอดไม้เต็มๆแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งของเขาก็คือว่าเวลาประจำสัปดาห์พี่จะมีการถ่ายเทอากาศอันนี้คือนิสัยส่วนตัวพี่จะเปิดเพื่อให้ความชื้นมันไล่ออกครับอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีนะฮะมีการถ่ายเทมีแสงมีลมเข้ามาได้ครับจากห้องน้ำก็เดินทะลุต่อมาตอนนี้ก็มาถึงห้องแม่ยายแล้วใช่ครับห้องนี้คือไซส์ที่พี่นนท์บอกผมคือ 4x4 แค่นั้นนะ 4x4 ใช่ครับพี่อาศัยเอาหน้าต่างกระจกฟิกซ์ตัวนี้ให้รู้สึกเหมือนห้องมันขยายไปตรงบริเวณเหนือบันไดครับอันนี้ก็คือตรงบันไดจาก2ขึ้นมา3ที่เป็นตัว L เนี่ยนะฮะใช่ครับแล้วเราก็ใช้จังหวะนี้เป็นเหมือนส่วนขยายในความรู้สึกของห้องนี้แล้วก็ใช้กำแพงอันนั้นเป็นกำแพงที่เราตั้งใจจะใช้เป็น hanging spot ครับซึ่งอันนี้ถือว่าพอเปิดแบบนี้มันมีส่วนช่วยทำให้การรับรู้ว่าห้องนี้มันดูกว้างขึ้นเลยใช่แล้วก็เวลาที่คุณแม่ยายเขาจะนอนหรือว่าเวลาพี่จะใช้งานเลยจริงๆสุดท้ายเราก็จะเอาผ้าม่านลงมาครับในขณะที่ฝั่งนี้เองก็จะได้ประโยชน์จากไอ้ตรงส่วนระเบียงชั้น2ใช่จริงๆอันนี้คือระเบียงซักล้างเลยครับอันเนี้ยถามว่ามันสามารถทำได้เหมือนกับห้องนอนใหญ่ไหมก็คือว่าตั้งใจว่าเราสามารถที่จะแหวกตัวกำแพงบล็อกซีเมนต์เนี่ยให้มันกว้างแล้วก็รับกับตัวหน้าต่างที่อยู่ภายในนี้ได้ไหมได้นะแต่ว่าอย่างที่เล่าให้แกฟังว่าอันนี้มันถูกวางแผนไว้ว่าเป็น spare room หรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ช่วงแรกใช้เป็นห้องนอนแม่ยายเผื่อเป็นห้องนอนลูกและสุดท้ายจะเป็นห้องทำงานของเราเต็มฟลอร์เนี่ยเลยตั้งใจให้ความรู้สึกการมองออกไปข้างนอกไม่เหมือนกันเป็นช่องที่เอาไว้ observe มากกว่าก็เลยตัดสินใจทำเป็นทึบแล้วก็เจาะเป็นเพียงแค่เหมือนเฟรมกรอบรูปที่มองไปที่ยอดต้นไม้ของสวนใช่ตรงนี้เองก็สามารถเปิดหน้าต่างออกแล้วก็เอามุงลวดมาแทนนะฮะแล้วก็ให้ลมมันถ่ายเทจากตรงถกบันไดโฟลว์มาได้ด้วยใช่ขึ้นมาบนชั้น4แล้วนะครับโกดังชั้น4ครับมันทุกอย่างมันจะเปลือยๆไว้อย่างนี้เลยครับเพราะว่าอีกไม่นานเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องจับเขามาแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่เพื่อให้กลายเป็นชั้นของลูกครับชั้นเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังซึ่งตอนนี้ถ้าจะเล่าฟีเจอร์อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับส่วนด้านหน้าก็คือว่าพี่ตั้งใจทำให้มันเป็นคล้ายๆกับแกลเลอรี่ก่อนที่ลูกจะใช้พี่จะใช้ฟลอร์นี้ในการสะสมผลงานศิลปะที่พี่ชอบก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไอ้ฟีเจอร์เรื่องผนังเลื่อนตัวนี้ว่าไงลูก อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเลื่อนให้ดูแล้วเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเพราะว่าด้วยความว่าเราอยากให้ฟลอร์เนี่ยครับแกปมันเป็นฟลอร์ที่แขกหรือว่าญาติที่เราสนิทกันเราจะให้เขาเข้ามานอนที่ฟลอร์นี้ไปเลยมีห้องน้ำมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองอันนี้ก็มีที่เก็บของซ่อนอยู่นะฮะใช่อันนี้ก็จัดเป็นกระป๋องเตรียมเอาไว้ว่าตอนที่ลูกจะต้องใช้สุดท้ายตรงนี้จะกลายเป็นส่วนตรงกลางจะเป็นส่วน walk-in closet ของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินจากส่วนที่นั่งทำงานทำการบ้านไปที่ walk-in closet แล้วก็เข้าไปที่ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆพี่เกิดกับแก๊ปไปเกี่ยวกับโอกาสที่เราได้เอาตัวเองเข้าไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการเงินการงานแล้วก็เศรษฐศาสตร์ของสถาปัตยกรรมหลังนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นส่วนที่ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างพอสมควรกล่าวโดยสรุปก็คือถ้าเราใช้วัสดุที่มีอยู่ในประเทศเยอะๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นวัสดุคุณภาพไม่สูงแล้วเราต้องดีลกับการที่จะทำมันให้เนียบเนี่ยจริงๆมันต้องเสียค่าแรงเพิ่มนะครับ
ครับ แต่ด้วยความว่าราคาวัสดุไม่แพงแต่เราไม่ได้เอาเงินออกไปข้างนอกด้วยการเสียเงินกับการ import มากนักเนี่ยมันทำให้เราได้โยกเงินจากวัสดุไปสู่ค่าแรงช่างพี่ชอบมุมนี้ของตอนทำบ้านหลังนี้ผลสรุปมันก็คือว่าถ้าเราใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นเยอะขึ้นมันเลี่ยงไม่ได้มันจะได้ผลลัพธ์ที่มันจะเป็นเสน่ห์จากวัสดุท้องถิ่นไปโดยอัตโนมัติแล้วเงินก็ยังอยู่กับคนในท้องถิ่นเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่ามันไม่ผิดนะที่เราจะชอบกินสเต็กแต่ว่ามันจะโอเคนะถ้าเราได้กินสเต็กเป็นเนื้อโพนยางคำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยเชฟคนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันไหลเวียนมันโฟลว์แบบที่เรารู้สึกดีได้แล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนคิดเหมือนกันซึ่งเด็กสมัยใหม่ก็คิดอย่างนี้อยู่แล้วนะด้วยสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่พี่ว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะคืออันนี้พี่รู้สึกว่าเป็นทางเลือกมากกว่าเป็นเส้นทางบังคับครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ที่อาจจะช่วยเรื่องคอสได้ใช่ซัพพอร์ตแบรนด์หรืออะไรในไทยได้ด้วยคือท้ายที่สุดนะคนที่ก่อสร้างแล้วก็คนที่ซ่อมบำรุงก็คือคนในท้องที่นั่นแหละยิ่งเราต้องดีลกับอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นไฮเทคมากขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะให้คนท้องที่เข้ามาดูแลจัดการได้พี่ก็มองว่าเป็นข้อด้อยเหมือนกันมันก็ต้องหาจุดสมดุลของมันแหละ